ก็ขอเจริญพรครับผมสามเณรสรัญยูยาชัยบุญเรืองกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ก็สามเณรเมื่อก่อนนะครับถือว่าเป็นคนชอบเที่ยวพอสมควรนะครับ ก็ติดเพื่อนนะครับก็เวลาว่างๆวันเสาร์อาทิตย์ก็จะชอบไปเที่ยวบ้านเพื่อน แล้วก็จะไปชวนกันไปหาของป่าหรืออะไรเงี้ยครับแบบไปตกเบ็ดหรือไปหาหน่อไม้หาเห็ดทำนองนี้ครับก่อนจะมาบวชตัวเองก็เป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้วครับพอมาบวชได้มาพบธรรมะมาศึกษาธรรมะเข้าไปอีกก็เพิ่มพูนทำให้จากใจร้อนก็กลับกลายเป็นคนใจเย็นลงได้ฟังธรรมะได้รู้เรื่องนรกสวรรค์ได้มานั่งสมาธิทำใจหยุดใจนิ่งก็รู้สึกมีความสุขและสบายครับสามเณรได้ไปรับบุญที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางนะครับก็เป็นพี่เลี้ยงกลุ่มแล้วก็พี่เลี้ยงบุญวิมานนะครับก็ไปที่นู่นก็ได้ไปทำก็คือเหมือนไปจัดระบบใหม่หมดนะครับของบุญวิมานก็ถือว่าได้นำหลักวิชาจากที่อบรมจากที่โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์นี้ได้ไปปรับใช้นู่นได้อย่างเต็มที่พอสมควรนะครับก็จนเป็นที่น่าชื่นชมของพระอาจารย์หัวหน้าศูนย์ที่นู่นครับท่านก็ชื่นชมมาแล้วก็ขอปีหน้าก็ขอให้มาที่เดิมนี่ครับพอได้รับบุญแล้วก็รู้สึกว่าปลื้มปิตินะครับเหมือนเราได้สั่งสมบุญคือไปสั่งสอนก็เช่นญาติโยมเขามาเข้าวัดมาทำบุญกับเราแล้วทีนี้ก็เหมือนเขาได้เอาลูกหลานเขามาฝากคือมาบวชในศูนย์หรือในวัดพระธรรมกายอะไรทำนองนี้ครับแล้วเราได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในการอบรมสั่งสอนคุณธรรมให้กับเด็กเหล่านั้นนะครับก็เหมือนเราก็ได้ตอบแทนญาติโยมที่มาทำบุญไปด้วยครับพอรับบุญเสร็จแล้วก็เมื่อคือเรามีปิติครับเราปลื้มในบุญคือหลับตาไปนั่งสมาธิไปก็คือนึกถึงแต่ภาพบุญนะครับที่เราได้สั่งสมมาเห็นหน้าเด็กตัวเล็กๆที่ตอนเป็นโยมก็ถือว่าดื้อพอสมควรครับแต่พอบวชแล้วได้ฟังธรรมะเข้าไป 2-3 ครั้งก็เขาก็เปลี่ยนแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือครับเหมือนแบบในอดีตเหมือนเขาเคยบวชมาแล้วครับแล้วแค่เขาลืมไปอย่างเงี้ยครับพอเขามาบวชอีกครั้งหนึ่งเขาได้รับธรรมะเข้าไปอีกก็เหมือนทำให้เขาจำได้อย่างเงี้ยครับก็ทำให้ผลปฏิบัติธรรมก็ดีขึ้นมาครับก็แต่ก็ยังไม่แต่นั่งนิ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับน้องเนี้ยครับเชิญชวนท่านคณบดีทุกท่านได้มาร่วมทอดผ้าป่าถวายภัตตาหารเข้าพรรษาเข้าถึงธรรมในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านเลยนะครับให้มาถวายภัตตาหารซึ่งผู้ให้ย่อมเป็นที่รักผู้ให้ถือว่าให้ฐานะทั้ง5ประการคือให้อายุให้วรรณะให้สุขะให้ภละและให้ปฏิภาณผู้ให้ก็ได้ฐานะทั้ง5ประการนั้นด้วยดังนั้นจึงขอเรียนเชิญท่านคณบดีทุกท่านได้มาร่วมถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานในวันที่ 31 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันเข้าพรรษานะครับก็สามเณรก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านคณบดีทุกท่านที่ตั้งใจมาสั่งสมบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นบุญใหญ่
และขออนุโมทนากับท่านคณบดีทุกท่าน ขอให้ท่านคณบดีทุกท่านจงมีอายุขัยยืนยาว จะประกอบกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองมุ่งมั่นปรารถนากิจการงานใดก็ให้สำเร็จลุเป้าหมายขันเจริญสมาธิภาวนาคาใดก็ขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงวิชาธรรมกายได้โดยง่ายแตกฉานวิชาธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกประการเทอญติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 08 5131 7777 และ 08 9776 6436 เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดไตรมาสตื่นเช้าทำบุญ